ดูความโซนของเจ้าเป๊ปซี่นะครับเริ่มทำลายล้างแล้วครับนะต้นว่านหางจระเข้ในกระถางสวยๆเจ้าเคเบิลทำลายเรียบร้อยจะไปอีกต้นละจะถอนอีกต้นละนั้นงานนี้เละครับมีแต่เละดูสภาพเจ้าเป๊ปซี่เละครับอย่างเละเลยครับเละไปหมดแล้ว